อย่างเป็นจริงอย่างนี้ท่านผู้รู้และท่านผู้มีปัญญาพิจารณาในคำสอนของพระศาสนาเราจะตัดสินวินิจฉัยเป็นความจริงเป็นความตรงภาษีมีบุญเยอะนะที่หนูขอบคุณนะครับที่ทางงานบุญนี้สิ่งนี้ไม่ดีมางานนี้ผู้ปฏิบัติหรือผู้ทำงานย่อมจะรับผลไม่ดีเมื่อฟังคำสอนและศึกษาคำสอนเพราะว่าพิจารณาเอาปัญญาพิจารณาที่ตรัสว่ามันไม่ดีนั้นหรือใส่กระเป๋าจริงหรือไม่เมื่อคนปฏิบัติในเรื่องที่ไม่ดีแล้วได้รับผลไม่ดีจริงหรือไม่วินิจฉัยแล้วก็ทราบก็รู้ตามเป็นจริงอย่างนั้นข้อใดที่ปฏิบัติที่สำให้ความสั่งสอนนั้นเป็นความจริงเมื่อปฏิบัติแล้วยังไม่ได้ทำแบบนั้นคิดความจริงเมื่อเราพิจารณาแล้วมันก็ถึงความเป็นความจริงอย่างที่จริงพระธรรมนั้นจึงชื่อว่าเป็นสมาธิจริงดีพระธรรมนั้นยังรักษาผู้ที่พุทธธรรมไว้เมื่อกี้หนูไม่ได้ใส่กล่องทำบุญที่ใส่กล่องทำบุญหรือยังหรือว่าถ้าจะทำได้เรียนรู้ธรรมะจิตทำงานในวันนี้ปฏิธรรมจารย์พระธรรมได้รักษาผู้ที่พุทธธรรมรักษาอย่างไรผู้จะทำส่วนดีก็คือรักษาผู้ประพฤติไว้ให้เป็นคนดีในคำว่าพระธรรมนั้นจะแยกเป็นสองส่วนคือเป็นพระวินัยข้อที่ควรละเว้นคือสิ่งที่ไม่ดีที่ควรรู้ให้ควรปฏิบัติในส่วนที่ดีที่ควรปฏิบัติเพื่อเกิดมาขึ้นมาธรรมะที่จะรักษาความเป็นธรรมนั้นหมายถึงสอนในคำว่าธรรมะนั้นมีข้อที่จะนำไปปฏิบัติซึ่งเป็นข้อสรุปของพระพุทธศาสนาทั้งหมดสามอย่างคือศีลสมาธิและปัญญาคำสอนในพุทธศาสนาทั้งหมดแม้จะมีมากอาจมี4,000 พระธรรมขันธ์แต่สรุปแล้วก็มี3อย่างคือศีลสมาธิและปัญญาศีลนั้นเป็นส่วนวินัยเป็นข้อห้ามซึ่งไม่ให้ความเลื่อนเลือไม่ให้ความทำคำว่าศีลนั้นแปลว่าปกติความจริงศีลเราเกิดมาเรามีอย่างกัน เรามีอยู่กันทุกคนของทุกอย่างนั้นต้องมีปกติเหมือนยกตัวอย่างเช่นธาตุสีดินน้ำลมไฟดินก็มีปกติแข็งแต่ดินไม่แข็งก็ไม่ใช่ดิน
ก็แสดงว่ามีสิ่งอื่นมาปนเช่นมีน้ำมาปนที่กลายเป็นเรือติดจมไปไม่ใช่ของแท้ไฟมีปกติร้อนถ้าไม่ร้อนก็ไม่ใช่ไฟอย่างไฟเด็กเล่นนั่นคือปกติคนก็มีปกติของความเป็นคนเกิดมาแล้วก็มีปกติของความเป็นคนปกติของความเป็นคนนั้นพระพุทธเจ้าเรียกว่าศีลในภาษาของพระพุทธเจ้าเรียกว่าศีลศีลเรามีอยู่แล้วทุกคนเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้รักษาศีลไม่ได้สอนให้ไปฆ่าศีลสอนให้ทุกคนรักษาศีลคือรักษาสิ่งที่มีอยู่แล้วบางทีเราไม่เข้าใจอาจจะไม่เคยศีลอยู่ที่ว่าเราจะรักษาศีลถึงไปขอจากพระที่จริงที่ไปขอศีลที่เราศีลที่ไม่เป็นนั้นนั่นเป็นสาธารณพิธีปฏิบัติมาปฏิญาณตนว่าเราจะรักษาสิ่งที่เรามีอยู่แล้วไว้ให้ได้ปกติของความเป็นคนนั้นท่านเหมือนกับว่าเบื้องต้นข้อที่มีสิ่งห้าที่ข้อหนึ่งไม่ทำร้ายกันทำคิดไม่ทำไม่เกิดหลวงตัวไม่มีอย่าอมเลยค่ะเราเลือกดูปกติของคนของเราเราอยู่กันด้วยอยู่กันใจกันทำร้ายกันถ้าเราอยู่ตรงนี้ถ้ายกมือไปตบคนต่างๆก็แสดงว่าผิดศีลท่านสอนไม่ให้ทำรักษาปกติไม่ได้อย่าไปทำอีกข้อสองเรื่องทรัพย์สินสมบัติปกติของคนนี้เราไม่ไปแย่งชิงไม่ไปเอาสิ่งของคนอื่นถ้าหยิบเฉยของคนอื่นก็คือผิดปกติของคนอื่นข้อสามอย่าลืมเพศสัมพันธ์ก็มีปกติของการเป็นคนจะมีเพศสัมพันธ์กันถ้าจะทำผิดก็คือผิดปกติของการเป็นคนทั้งสามข้อนี้เป็นข้อที่ต้องระวังเป็นข้อรักษาในตัวของเรานั้นมีสิ่งที่สำคัญมีสัญญาณกายวาจาเราทำอะไรก็ทำดีทำชั่วก็ทำดีเราจะพูดอะไรก็พูดดีพูดชั่วทำดีอยากมีใจที่มีเรื่องการพูดการพูดการทำการพูดนั้นก็เกิดจากความคิดของเราเองที่บังคับศีลนั้นเป็นเครื่องรักษากายอย่างที่ว่าได้สั่งอยากเป็นเครื่องรักษาวาจาไม่ต้องใช้วาจาต้องให้เป็นการพูดเท็จผู้คนอื่นที่เข้าใจไม่เก็บค่ะเอาแขวนคอไว้
ยุยงกันให้เกิดความสามัคคี เลยฟังไม่ค่อยทันหรอก มีเรื่องที่บทก็คือผู้สื่อเสียคือผู้ยุยงพูดจาในสาระที่ดีจะมาใช้วาจาของเราเป็นในทางที่ไม่ถูกใช้การในทางที่หลอกลวงคนอื่นให้เข้าใจผิดหรือว่าให้เข้าใจยุยงให้เกิดความสามัคคีหรือใช้วาจาพูดจาเลี้ยงไหลที่ไม่ดีนี่เรียกว่าผิดสติของผิดปกติของความผิดถ้ารักษาปกติก็คือศาสนาในข้อ5คุณมากอยู่ไม่นี่ไม่อยู่ไม่นี่ดื่มสุราเมื่อไรอยากของสัตว์ต่างๆทำความดีความรู้ความปฏิบัติคือเรามีปฏิบัติมีสติสัมปชัญญะมีดีมีผู้ดีมีข้อมีอยู่ถ้าเราเอาสิ่งที่มันทำลายความรู้สึกมันถือว่าทำให้สติเสียไปมันเป็นความผิดสรุปว่าสิ่งที่เพื่อนผมเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้ไม่ต้องไปค้นหาเหตุที่อื่นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้รักษาศีลไม่ได้สอนให้เป็นรักษาศีลนั้นคือผู้ฝึกหัดกายวาจาของเราให้เป็นกายที่ดีให้เป็นวาจาที่ดีใช้กายในทางที่ถูกใช้วาจาในทางที่ถูกนี่เป็นข้อสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหรือของพระศาสนาเป็นข้อต้นกายกับวาจาของเรานั้นถูกบังคับบัญชาด้วยใจเพราะฉะนั้นใจจึงเป็นสำคัญที่เราจะต้องดูแลใจของเราให้ดีคำสอนต่อไปก็คือสมาธิคำว่าสมาธินั้นถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายก็แปลว่าความตั้งใจของเราให้มั่นคงตั้งใจให้มั่นคงในอะไรในความดีตั้งใจของเราให้มั่นคงในความไม่ดีนั้นเรียกว่าตั้งใจผิดตั้งใจของเราให้มั่นคงในคุณความดีในการกระทำความดีในการพูดดีนั่นเป็นความตั้งใจถูกความตั้งใจของเราให้มั่นคงให้มีใจหนักแน่นในกิจการต่างๆที่เราจะต้องทำโดยเฉพาะในเรื่องของความดีนั้นเรียกว่าสมาธิไม่ได้เกิดขึ้นได้เองต้องฝึกเพราะอะไรก็เพราะว่าในตัวเรานั้นมีกิเลสเป็นตัวที่จะมาบังคับจากเราคือความโลภความโกรธหรือความหลงไม่รู้จริงนั้นเป็นตัวบังคับครอบคุมใจเราให้เราตั้งใจในทางที่ไม่ถูกเพราะฉะนั้นต้องทำสมาธิให้เกิดขึ้นตั้งใจของเราให้มั่นคงในความดีและใจของเรานั้นเราจะทำอะไรเราก็ตั้งใจเราจะ
เดินเราจะยืนเราจะนอนเราตั้งใจอยู่แล้วแต่มันเป็นเรื่องปกติที่เราทำจนชินแต่เราไม่รู้สึกที่จริงสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตประจำวันอยู่แล้วเราทำอะไรถ้าเราไม่ตั้งใจของเราในการนั้นกิจการนั้นก็สำเร็จได้ยากทำได้ยากแต่ว่าใจของคนนั้นถ้าหากว่าเราตั้งใจให้มันคงจริงๆทำอะไรมันก็เกิดประโยชน์ทำอะไรมันก็ดีทำอะไรมันก็สำเร็จสมาธิพูดให้เข้าใจง่ายคือความตั้งใจของเราในกิจการทุกอย่างตั้งใจให้มันถูกตั้งใจให้ดีอันนั้นเป็นสมาธิแล้วถามว่าเป็นเรื่องจำเป็นหรือไม่ก็ไปคิดดูว่าจำเป็นหรือไม่สมาธิเป็นเรื่องจำเป็นข้อ3ก็คือเรื่องปัญญาคนเราจะตั้งใจของเราให้ถูกหรือให้ผิดในเรื่องที่ควรตั้งใจไหมหรือไม่ควรตั้งใจก็ต้องใช้ปัญญามาพิจารณาเพราะฉะนั้นคำสอนต่อไปจึงให้สร้างปัญญาความรับรู้ปัญญาส่วนหนึ่งนั้นเรามีติดตัวมาแต่เกิดแล้วมีมาด้วยกันทุกคนแต่ว่าต้องมาสั่งสมให้เกิดขึ้นเพิ่มเติมขึ้นโดยการศึกษาค้นคว้าโดยการอบรมฝึกหัดรวมความว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นสรุปลง3 อย่างคือศีลเป็นเครื่องฝึกหัดกายวาจาให้เรียบร้อยสมาธิเป็นเครื่องฝึกหัดใจและปัญญาทำความเห็นของเราให้ถูกต้องคือความเห็นนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่สุดถ้าเราทำความเห็นไม่ถูกต้องเราก็จะตั้งจิตไม่ถูกต้องเมื่อตั้งจิตไม่ถูกต้องก็บังคับบัญชากายวาจาของเราให้ทำในเรื่องไม่ถูกต้องให้พูดในเรื่องที่ไม่ถูกต้องพระศาสนานั้นสอนให้ทุกคนปฏิบัติตนใน3 เรื่องนี้เท่านั้นไม่ได้สอนเรื่องอื่นก็คือสอนอยู่ที่คนทุกคนให้รักษากายวาจาของตนให้เรียบร้อยดีงามด้วยศีลให้รักษาจิตใจของตนให้แน่วแน่มั่นคงเป็นความดีด้วยสมาธิและให้ศึกษาค้นคว้าพิจารณาทำปัญญาความรู้เห็นให้ถูกต้องเพื่อจะบังคับบัญชาจิตใจกายวาจาให้ดีงามและเมื่อคนปฏิบัติอย่างนี้แล้วธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติรักษาให้เป็นคนดีให้มีความสุขความเจริญในชีวิตเหมือนกับท่านบอกว่าเหมือนกับลมใหญ่จัดตังมหันตังวิยวัสกาเหมือนกับลมใหญ่ในเวลาฝนตกเมื่อเรามาอยู่ในที่นี้ฝนตกก็มีลมคอยกลางกันให้ฝนเปียกหรือมีเต้นแต่ก็เป็นข้อคิดอีกว่าถ้าเรามีร่มแล้วไม่กางร่มมีเต้นแล้วไม่กางเต้นร่มนั้นก็ป้องกันเราไม่ได้จากฝนตกเปียกเต้นก็กันไม่ได้มันต้องกางร่มมันต้องกางเต้นก็เป็นข้อคิดว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นแม้เราจะเรียนรู้อย่างที่พูดนี่ว่าศีลเรามีแล้วในตัวแต่ว่าศีลมีแล้วเราต้องรักษา
ของมีแล้วเราต้องรักษามีร่มแล้วต้องกางถ้าเราไม่กางร่มก็ไม่กางฝนให้เราสมาธิเรามีแล้วแต่ว่าบางทีมันไม่ได้ใช้สมาธิปัญญาเรามีแต่เราไม่ใช้ปัญญาในทางที่ถูกพูดมาเท่านี้ก็พิจารณาเห็นเลยว่าธรรมะคำสอนของพระเจ้านั้นจะให้ประโยชน์ที่เรานำไปประพฤติปฏิบัติไม่ใช่ให้ประโยชน์ด้วยการเรียนรู้หรือการรู้ยกตัวอย่างเหมือนกับเรามีร่มจะมีประโยชน์กับเราก็คือเราต้องการกันขึ้นมากันแดดกันฝนถ้าเราไม่กันร่มมันก็ไม่ได้ประโยชน์มีไว้ก็ไม่ได้ประโยชน์ในโอกาสที่มาเจอทุกท่านและก็มาพบกันในวันที่เป็นมงคลคำว่ามงคลนั้นไม่ใช่อภินิหารอะไรไม่ได้ของศักดิ์สิทธิ์มงคลแปลว่าเหตุให้ถึงความเจริญเหตุให้ถึงความเจริญเหตุให้ถึงความเจริญความเจริญนั้นเป็นส่วนผลเหตุนั้นเป็นส่วนเหตุเราอยากจะได้ความเจริญเราต้องสร้างเหตุไม่มีใครสร้างให้เราได้ความเจริญนั้นอยากได้ทุกคนแต่ว่าเหตุที่จะให้ถึงความเจริญบางทีเราไม่ได้ทราบคำสอนนั้นเราทราบทุกอย่างแต่ว่าบางทีเราไม่ได้ทำปฏิบัติมีลมแล้วไม่ได้กางมันก็ถึงความเจริญไม่ได้มันก็การเปรียบผลไม่ได้การผลให้เปรียบไม่ได้ทั้งหมดนี้เป็นคำพูดเพื่อจะให้ท่านทั้งหลายรำลึกว่าพระศาสนาโดยเฉพาะพุทธศาสนานั้นเป็นสัจธรรมเป็นความจริงที่เราสามารถจะพิสูจน์ได้กล่าวได้ว่าเป็นคำสอนสากลใครปฏิบัติย่อมได้รับผลดีจริงแม้แต่เป็นชาวพุทธหรือไม่ใช่ชาวพุทธก็ตามปฏิบัติตามคำสอนแล้วย่อมได้รับผลจริงและพิสูจน์ได้คิดได้แต่ว่าเรามักจะไม่แค่ได้ปฏิบัติมีลมแล้วไม่ได้กางมีเต้นไม่ได้กางเราจึงเปียกฝนบ้างขอให้ทุกท่านได้กางทุกได้กันกางร่มเป็นเครื่องช่วยรักษาตนเองไว้ให้ปลอดจากทุกภัยต่างๆให้ปลอดจากการเปียกฝนขออนุโมทนาทุกท่านและขอให้ท่านนึกถึงคติที่ในคราวนี้สิ่งใดที่ยังไม่ได้ปฏิบัติที่ทราบแล้วแต่ยังไม่ได้ปฏิบัติเป็นต้นว่าศีลห้าข้อบางทีเรารับไปก็รับเฉยๆว่าไปปานาติปาตาแล้วก็เฉยไม่ได้ทำอะไรไม่ได้คิดทำอะไรมันก็คือไม่ได้กางร่มเปียกฝนแน่นอนขอโมทนาทุกท่านและขอกล่าวแต่เพียงเท่านี้พูดนี่มันเสียงมันเสียงหายไป
กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าที่เมตตาเจ้าค่ะในลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอกราบอาราธนาเรียนเชิญพระคุณเจ้าดร.ศักยาวงศ์วิสุทธ์นะคะได้กล่าวให้พรแล้วก็กล่าวให้พระธรรมเทศนาเป็นภาษาอังกฤษนะคะซึ่งจะเป็นการแปลจากสมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เมื่อสักครู่นี้นะคะ So next in the ceremony Venerable Dr. Sankhya Suchiwong, the Deputy Rector for Foreign Affairs from Mahamangut Buddhist University, will give a Dhamma talk in English. Where I ask Venerable Sir to kindly give us a Dhamma talk, please. Thank you. 1 2 3 Your Excellencies, distinguished guests, and all brothers and sisters in the Dhamma. Today, it is really auspicious day for Buddhism in England. I have learned that this is the day we have gathered here, and this is the place where we are making what we call the Sima consecration ceremony. The Sima consecration ceremony is one of the landmark of prosperity of Buddhism, and this is happening today. That's why it is really auspicious. In addition, I have also learned that the government of United Kingdom just recently announced this very place as a place of worship, which is very important. And if we compare that fact in Thailand, it would be like the getting the Visungama Sima, which means that in Thailand there's a tradition that in every temple, when they have this consecration main hall called Uposatha, it has to be granted royal permission from the king. So the way the British government announced this place as a place of worship, it is indeed auspicious that this is become a place for every heart to come and practice Buddhism. Talking about Buddhism, it is very simple. Swakato Bhagavata Dhammo Dhammang Namasami, which simply means that the Dhamma, the teaching of the Buddha, which is well said, I do respect, I do follow those teaching which is already well said. When you're talking about the well said, the teaching of the Buddha, how do we say this is well said or not? How do we say this is a good or bad? How do we really recognize that what we are doing, what we are believing, what we are practicing, it is a right way, it is a wholesome way, it is the way that really aspire us our life. Basically, the teaching of Buddhism is very simple and very transparent. In Buddhism, there is nothing you have to take on belief. You take everything based on your contemplation, not believing. You can look at the Buddhist teachings, you can look for it yourself, you can see for yourself, and then you can prove it by yourself. It is nothing that somebody just ordered you. It is not that somebody will just tell you to do this and that. But it is something that you can explore for yourself. The Buddhist teaching is a truly DIY teaching, do-it-yourself teaching. When we think that whatever we do in our life, we always try to label it
as a good, as a bad, as a wholesomeness, as unwholesomeness. But who knows? Who is the one to say that this is a good, this is a bad? And in Buddhism, all those adjectives, what we see that this is a wholesome and unwholesome, it is self-taught. It is self-learned. You don't have to really look for anything else, because what Buddhism is talking about is the absolute truth, the truth that everyone can reach, the truth that everyone can understand by yourself, based on all the knowledge you got it. That's why it is called Dharma. The Dharma, that is well said, because it is nothing that we man-made. What Buddha talked about the truth of this very world. Buddha never says that this is my idea. But Buddha says that this is the truth, it is already here. And just look at those truths. Realize the truth. Contemplate it. We do have the ability to understand that truth. We do have the ability to get benefit from those truths, because we are the part of the truth ourselves. There is a phrase in Buddhism, Dhammo have rakati dhammacharu, which means that the Dharma protects one who practices the Dharma. What does it mean? Dharma protects one who practices the Dharma. Dharma here basically means the truth. So if you realize the truth, if you contemplate on the truth, and follow that truth, make that truth be a part of yourself, of course, the result, the what you have done will be granted by itself, because you have already started the cause. You don't have to wait for the result anymore, because the cause itself already there, that you have already started, and then the happiness, the prosperity, the peace, whatever you wish for is already there just by starting. So that's why it says that the one who practices Dhamma always be in the wholesomeness, because the Dhamma basically means two things. The Dhamma in sense of discipline, which means that to upkeep the reality, to upkeep the truth, and the Dhamma in the name of the doctrine. So doctrine is something that you increase upon. You improvise the truth, which you have it. You experience the truth. So basically, we already live by the truth, but the only thing is that you have to recognize it and then get benefit from that truth. There is in Buddhism saying that there are altogether the Buddhist teaching of 84,000 teachings. When you put in the numerical hierarchy, numerical things, there are 84,000. But in fact, all those 84,000 teachings can be concluded just simply in three things, three teachings. That is Sila, Samadhi, Panya. Sila basically means the precepts. That basically means the normality. Samadhi, concentration, and Panya, wisdom. All these three things, if you really look at it, it is nothing else than ourselves. It is nothing else than what we are. We do have a body, we do have a speech, we do have a mind. Our mind regulates our speech, our action. So therefore, the whole teaching of the Buddha is simply how do you regulate your speech? How do you regulate your actions based on the trained mind, or the mind which is well trained?
The sila, generally translated as precepts. We have just started our ceremony by admonishing the precepts. The precepts, in other words, just simply means normalization. It is not a precept. It is not something that we have similar thing as a commandments. All those 5 precepts or the 5 teachings, I guess, is simply to show us that how we should take our life to be normal, to normalize our life. Generally, we do have the precept, we do have those sila, normalizations from our birth. It is nothing that we have to search for, it is nothing that we have to ask for. The Buddha says that we should maintain that normality. We should maintain that normal human beingness. Therefore, when we talk about the normal, what does it normal means? It is again going back to the truth. For example, the truth of this everything is that the 4 elements, for example. We have a soil, we have a heat, we have a water, liquid, and so on. When we think of the soil, what does it mean? It means that there is solidity. So the normality of soil is a solidity. But as it's raining now, and the soil has more water, so it wouldn't be solidity anymore. The exchanges, it's become abnormal. Water is a liquid. So if you have some other elements on water, then water be something else. So it doesn't keep that normality. Generally, we are normal human beings. We are always normal in terms of actions, normal in terms of how do we speak, normal the way how do we really think. For example, in 5 precepts, the first precept says that I panadipata veramani sikkhapadang samadhiyami, which we do as a part of a ritual, religious rituals, but basically it is not a religious ritual. It is a kind of ceremony, kind of a public saying that I am going to study, I am going to admit, I am going to go for, keep on that teaching, that education. So that's why when we talk about the first precept, I admit to study, to learn about not harming others, not killing others. Just look at that. It is not something that we ban or we abandon, we ask, but it is something that in generally we do not do harm to each other. We are sitting here quietly. We are joining the ceremony. Just imagine that. If we are really fighting up each other here, do we really fight? And what would be the situation if we keep on fighting? So normally we don't fight. Normally we don't hurt others. So that's why when we ask for the admission of the 5 precepts, it is emphasizing our normality. The second precepts, talking about keeping or the studying the way that we should honor the ownership of others. We should honor the property of others. And as a human, we always do that. We know that what it belongs to him, whom. Not like any other creatures that didn't know what belonged to whom. And that is our normality. Talking about the third precepts, sexual misconduct. Of course, as a human, we know that we have a control over sexual misconduct. And then if someone having that sexual misconduct in the wrong way, of course, there is a law. There is a society which will really talk bad on us. So it is again abnormality. Therefore, talking about these 3 things, the actions, the speech, basically it will train us about the how do we act physically, how do we act our
behavior and our speak. Therefore, when you talk about Buddhism, Buddhism always emphasizes on body, speech, and mind. And you can see that by the three precepts, it's already controlled the physical part, the action part. The fourth precept is about the telling lie. Of course, the telling lie, nobody likes that. The telling lie, it is abnormal. Because normally, it is difficult to tell lie. Unless you are so used to, which is become abnormality, you have already normalized that. But generally, when we talk lie, there is a saying that in order to keep the lie, you have to tell another 100 lies. So therefore, the lies, telling lie itself, even the gossiping, even the scandalizing, it is abnormal. So, keep that normality, maintain that normality, don't be abnormal, is the four precepts. The fifth one, again, about the drinking and drug. Of course, by drinking and drug, what the main purpose of it? The purpose of it is basically to keep your human intact. If you drink and drug, what happened? Your humanity lost. Your consciousness lost. Your consciousness is really impinged. And that is again become abnormality. So therefore, to keep that all this normality is what we call the precept, what is called the Buddhist practice. It is not only rituals, but what you have done is that you have shown to the public that I'm going to upkeep all those teachings as a part of me. Who am I? Regulate your body, regulate your speech, and regulate the way you think, the way you really develop your mind. Therefore, when we're talking about the Buddhist teachings, the first sila, the precept, is simple, the basic foundation to look after yourself, to be a well-being of your actions, body and mind, body and speech. However, there is a samadhi, the second teaching of samadhi. Samadhi basically means concentration, one-pointedness of your mind. And that is to train your mind, which is the main thing that control, that really supervise our actions and speech. Therefore, when we're talking about the samadhi, it is simply means that just to develop your concentration so that you can have a control over your actions and speech. However, your concentration is again have to be rely on your right view, that is called wisdom. So therefore, if you develop the right view, then you can develop the concentrations, and then you can develop the how you regulate your body, your actions, and your mind. The idea of wisdom is basically means that how do you increase the way you perceive the things. Therefore, Buddhist teaching is always concluded in the simple phrase that not to do evil, to do good, to purify your mind, which basically means that to develop your actions, to look after your mind through the knowledge which you develop. Generally, we do have a knowledge from our birth, but we have to improvise, you have to increase all the time. It is just like we are here, it's raining here, and if we keep all the knowledge and search for knowledge, it is just like we have a broadly umbrella or we have a tent, but we never use it. We never use it to protect us from rain, and there is no point. So therefore, when you're talking about Buddhism, we talk about a lot about studying Buddhism. Talk about going through all the text upon text. But if you don't use it, there's no point. Just like if you have an umbrella, but you never open the umbrella to protect yourself from the rain, what's the point of those umbrellas? So therefore, the Buddhist teaching basically means that which protects your mind. The Buddhist teaching basically means that
umbrella which keep your mind dry, which keep your mind really become a refuge. Therefore, I hope that we all of us here use this opportunity. We all of us here using the Buddhist teaching to keep ourselves dry, keep our mind dry, so that we can really perceive, experience the what we call happiness, the peace of mind, and prosperity. And that is the whole heart teaching of the Buddhism. And may those teachings grows in your heart. May those teachings affect in your behavior, your actions, and your speech, so that the prosperity, the happiness, the peace of mind is already granted for you. Thank you. กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าที่เมตตาเจ้าค่ะ Thank you very much Venerable Sir for your kindness ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีการถวายทายธรรมแด่คณะพระภิกษุสงฆ์นะคะ So next in the ceremony, I will ask upon the representative of our devotees today to make an offering to the Sangha. ค่ะและในโอกาสนี้นะคะที่ฉันขอกราบเรียนเชิญนะคะเจ้าภาพใหญ่ที่เป็นผู้จัดงานพิธีการในวันนี้นะคะนั่นก็คือคุณวิภาสิริมกรสารค่ะได้ทำการถวายทายธรรมแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะขอบคุณคุณวิภาสิริค่ะและในลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอกราบเรียนเชิญเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงลอนดอนนะคะคุณประสานเทพรัตน์ได้เข้าถวายทายธรรมแก่พระสงฆ์ค่ะและขอเรียนกับเรียนเชิญท่านทูตและภริยานะคะได้ถวายทายธรรมแก่พระสงฆ์ค่ะเรียนเชิญค่ะ
พรหมณีกับพรหมณีพรหมณีนะไม่ใช่ก็ใช่ใช่ให้ประกาศพรหมประกาศชื่อเลยก็ประกาศชื่อประกาศชื่อ ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณชุมศรีอาโนนะคะได้ถวายพยาธรรมค่ะ ประกาศชื่อด้วยนะ การเช็คดีเสร็จแล้วก็พัฒนาดีจดพัฒนาดีเสร็จแล้วพัฒเทพเสร็จแล้วพัฒเทพเสร็จแล้วพระราชพิธี เรียนเชิญคุณชุมศรีทางด้านนี้นะคะ ทำบันไดที่สุดเขาทำบันไดนี่ของ พี่ขา ไปแล้วค่ะ ค่ะและดิฉันขอเรียนเชิญพันเอกหญิงอังคณาสิงห์เมฆสิทธิ์ จากออสเตรเลีย กุลนะคะได้ถวายพยาธรรมในลำดับต่อไปค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ อันนี้ก่อนเดี๋ยวจะแป๊บนึง เสร็จแล้วเป็นเสร็จดรอันนี้ ค่ะและในลำดับต่อไปดิฉันขอกราบเรียนเชิญดรสมชายใบม่วงได้ทำการถวายพยาธรรมค่ะ จะเป็นเจ้าค่ะคนแรกคนนี้มาคนนี้มากับคนนี้คนนี้จะเป็นเอา เอาไว้ไหมถ้าจะคุณราชจะคุณราช ไปแล้วออกไปแล้ว เมื่อกี้ต้องไปสักคุณเทพ ไปแล้ว เทพแล้วก็คุณว่า ไม่แก้ง่าย ไปนั้น อันนี้นะคะ จากออสเตรเลี ก็ ย ล้น จากออสเตรเลียออสเตรเลียนั่นแหละ เมื่อกี้ต้องเป็นสอง ให้เห็นอะไรดรอันนี้ ค่ะและในลำดับต่อไปดิฉันขอเรียนเชิญดรยอตินคณะกรรมการบริหารวัดที่ได้หันอักษรได้ทำการถวายพยาธรรมค่ะค่ะ and next may I call upon Dr. Yortin, the OPV trustee, to make an offering to the Sangha. ได้เรียนด้านนี้ทำจากกระดาษที่ก็ส่วน And next may I call upon Mr. Peter Esteharan, Mr. Peter Esteharan, to make an offering to the Sangha. ทำจากคุณสักอย่างวงที่ยังไม่ไว้ผิด อันนี้นะฮะท่านอันนี้อันนี้ท่านเจ้าคุณอ่านไปแล้วอันนี้ใครเอาไปแล้วผิดไม่เป็นไรท่านเจ้าคุณอ่าน And next may I call upon Mrs. Edward Harkins to make an offering to the Sangha, please. Mrs. Edward Harkins. And who do I go to? Ask Venerable Dhammasami. And next may I call upon Mr. David Chill พระครูพิเนศ or David นะคะได้ทำการถวายพระธรรมนักสงฆ์ค่ะ พ
Cambridge อาจารย์สมศักดิ์ you practicing ไม่มีใคร And next, may I call upon Mrs. Sarah Shaw to make an offering to the sound card, please. ค่ะและในลำดับต่อไปดิฉันขอกราบเรียนเชิญคุณนวลชวีนะคะหรือว่าคุณดุยได้ทำการถวายเพลธรรมค่ะกราบเรียนเชิญคุณนวลชวีนะคะนวลชวีวงศ์สกุลนะคะดิฉันกราบเรียนเชิญคุณนวลชวีวงศ์สกุลนะคะได้ทำการถวายเพลธรรมในลำดับต่อไปค่ะ ไอ้สาวไม่อยู่อ่ะ กำลังมาค่ะ กำลังมานี่ไม่ต้องประกาศอยู่แล้วในกระเป๋ามันอะไรนะประกาศที่ไม่ถูก ถวายคุณดุยเข้าไปถวายดุยเข้าไปถวายค่ะเป็น ปากเขียวชุด ค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญดร.แสงจิตหมอกได้ทำการถวายเพลธรรมค่ะ And next may I call upon Dr. Sai Tim Wong to make an offering to the sound card, please. ท่านสวัสดิ์ลงผู้พลัง Oh sorry I'm sorry I'm so sorry เอาเหรอครบไหมคะเสียครบไหมคะค่ะและหลังจากพิธีการนี้นะคะเราจะมีการพิธีกรวดน้ำร่วมกันนะคะ So after this the next one will be we will be involved in the blessing ceremony together and then it will be lunch offering to the monks. เราก็เอาไปจิตตังโพธิตังตุมหังจิตตเมวะตมิจตุตัพเพภูเรนดิสังกัปปะตังโตตังเนวะโสยะถาวะมณิโชติระโสยะถาวะยะโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตวันนารายโยสุขีเทพายโกภวะสุขีเทโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันนารายโยสุขีเทพายโกภวะสัพเพจันทสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันนารายโย
นานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะทินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกาสัพเพเตพยาสัพเพอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวัฏสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏยัสสวัฏโกภะคะวัฏโกวันตวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาโทกัพพยาเวลาโสกันตังเกิดจุปัฏฐวาเนอันตรายาภิวินาสันตุจเตชะสาจยเสเต็มหน้าเลยปัจจยังสุขังพลังสิริอายุโนจะโพธังวุฒิจะยัตวาสัตวันจะอายุจะชีวสิทธิภวันภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตทั้งหลายทั้งปวงทุกข้ากมุจจันตุจงพ้นจากทุกข์เถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมาลาทาสัมปติโตวิกัจฉันตุจงอย่าไปปราศจากสมบัติอันได้แล้วเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกาเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนกรรมดายาดาเป็นผู้รับผลของกรรมกรรมโยนิเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดกรรมพันธุเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมปฏิสารณาเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสันติจากทำกรรมอันใดไว้การยานังวาปาปะกังวาดีหรือชั่วตัสสะดายาดาภวิสันติจากเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นอันธมยังปฏิดานังพนามเสปุญญาสินานิกาตัสสะญาณัญญานิกาตานิเมเตสัญจพานิโนโหตุสัตตานันตาปมาณคาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจาคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณนายห้ามมาตาปิตาได้โยมีมานาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นเทพาเนจาปยายิชาวาที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นอันเยมัจจตเวริโนสตาทิสันติโลกัตติแก่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง
แย่มีเวรการตั้งอยู่ในโลก ค่อยๆทยอยกันไป เอ นะคะเพ ตุ ราะว่า มา เป็นเวร แต่ เต็มห ตุ น้า โยนิกา ไม่ เกิด ได้ ใน ใหญ่ ภู มาก มิถามเกิดในกำเนิดทีการเจกัจจตุโวการามีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่สังสรันตาภวาภเวท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิดานัมเมสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมดันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดเยจิมังนัปปชานันติก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เดวาเตสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมายาดินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสดาโหนตุอเวราสุขชีวิโนขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดเขมาปรันจะปะโปนตุและจงถึงทางอันเกษมเถิดเตสาสาติจตังสุภาขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด